ก์ชันตัวหนึ่งนะครับของของเลื่อยแท็กซอบอสนะครับตัวนี้จะทำหน้าที่อะไรนะครับถ้าเรากดลงมาอย่างนี้นะครับตัวนี้จะเกี่ยวกับระบบของการดูดฝุ่นนะครับเราจะต่อเข้ากับเครื่องดูดฝุ่นเพราะว่าตัวนี้เราเหมือนกับป้องกันไม่ให้ฝุ่นออกมาด้วยครับพอตัดลงแล้วเนี่ยเครื่องจะทำการดูดนะครับถ้าเราต่อเครื่องดูดฝุ่นก็คือกดตัวพลาสติกเนี่ยครับลงมานะครับแล้วก็จะเป็นดูดเข้าไปนะครับลักษณะนี้ครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้กับงานกับเครื่องดูดฝุ่นเราไม่ต้องกดก็ได้กับอีกกรณีหนึ่งก็คือที่เราเห็นเป็นขีดสีแดงนี่นะครับจะมีขีดสีแดงอยู่บริเวณนี้นะครับอันนี้จะบอกระยะของใบเลื่อยนะครับว่าให้หยุดพอเลื่อยมาให้หยุดตรงนี้ให้เราเห็นได้ชัดนะครับกับตัวนี้นะครับตัวนี้ที่เครื่องนี่จะมีรอยบากลงไปเป็นขีดนะครับอันนี้ผมใช้ดินสอขีดไปด้วยก็ให้เห็นชัดก็หมายถึงว่าระยะของใบนะครับแต่นั้นหมายถึงว่าใบเราต้องกดลงมาสุดเลยครับต้องกดเครื่องลงมาให้สุดก็คือให้ใบเนี่ยโผล่ได้เต็มที่ก็จะเป็นระยะของตัวใบนะครับความกว้างนั่นเองนะครับความกว้างของตัวใบนั่นเองเราต้องตั้งใบลงมาให้สุดก็คือว่าใบต้องโผล่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นระยะระหว่างเส้นสีแดงกับเส้นดินสอที่ติ๊กไว้นะครับคือจะเป็นตำแหน่งของความกว้างของใบนะครับแต่ถ้าเราตัดไม้โดยที่ความลึกเราใช้ความลึกน้อยเนี่ยไอตัวนี้จะมาอ้างอิงไม่ได้ตัวขีดตัวนี้จะอ้างอิงไม่ได้นะครับตัวนี้นั่นหมายถึงว่าต้องผลักใบให้มาสุดก่อนอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยกักฝุ่นนั่นเองนะครับ